สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นย่านกุนชานวันนะครับในเมืองทากาบังคลาเทศครับก็วันนี้เราจะมาชิมอาหารญี่ปุ่นในเมืองทากานะครับก็วันนี้ก็อยู่ที่ร้านนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันนะครับนี่ครับก็ตกแต่งบรรยากาศคล้ายๆกับประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับร้านนี้รู้สึกเหมือนกับอยู่ในร้านญี่ปุ่นนะครับจะอยู่ญี่ปุ่นเลยอันนี้จะเป็นในร้านนะร้านเขาสวยมากครับดีไซน์เข้ากับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมากเลยนะเรามานี่ก็คือว่าตอนเที่ยงนะครับก็ยังไม่ค่อยมีคนมากินยังไม่ค่อยมีลูกค้านะครับนี่นะครับเชฟก็เป็นคนบังคลาเทศเลยนะครับเดี๋ยวเราไปออเดอร์นะครับว่าเราจะสั่งอะไรกันดีครับวันนี้ต้องถามไปคุยกันแล้วสั่งอะไรกันล่ะผมเอาบานาน่าแบล็สเอาออเรนจ์โมจิโต้เราอ่านดีเดียวก็ได้เห็นไหมนะพี่ Two orange mojito. yes And 2 Thai iced tea with milk. Yes. And 1 mineral water. And 2 banana blast and 1 splash. And food we have ordered
one salmon, spicy salmon sashimi salad, and one sushi bowl, one fusion bowl, two seared sesame tuna, and two gyoza, two sashimi supreme, one mixed tempura, one prawn tempura, and one beef teppanyaki. โอเค เที่ยวกลายเป็นรีวิวบอกด้วย เป็นไง รสชาติดีนะคะ แต่ว่ารู้สึกมันไข่มันไม่นุ่ม แต่ว่าซอสอะเป็นตัวดึงที่ทำให้รสชาติไข่อะออกมาอย่างชัดเจน แต่ว่าไข่แข็งไปนิดนึง น่าจะไม่ได้ใส่น้ำหรือว่าอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกัน ได้ทำไม่นาน แต่ว่าแต่ที่ไทยอะรสชาติไข่หวานคือดีกว่า เนาะไต้หวัน เรียบเลยครับขนาดไม่อร่อยเนี่ย ของผมตัดออกนะพี่ นี่ก็เป็นเมนูแอปเปิลไทเซอร์ของร้านนะคะ ออกอากาศ ที่ว่าเขาเสิร์ฟมาให้ชิมก่อนนะโอเคค่ะ เดี๋ยวลองไปดูเมนูอื่นต่อ ก็มีอะไรแบบนี้ได้อยู่ มาแล้วครับ นี่แคทโทษนะ อันนี้เป็นแบบมิกก็คือมีเพื่อนผมก่อนหลายอย่างผมเนี่ยเป็นกุ้งเดียว ก็เดี๋ยวเราก็แบบ เขามีวาซาบิไหม เชิญตัวละ พี่ ชิมดูนะครับ คืออะไรอะ ฝั่งนู้นเนี่ยอ๋อฝั่งนู้นอ่ะอันนั้นสลัดแซลมอน เอามานี่หน่อย เกี๊ยวซ่าอร่อย พี่เต้อะอะไร อ้าวแล้วอันนู้นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ ชิมนะครับ เกี๊ยวซ่าเหมือนกันปะ อืม ร้านรวม ปล่อยครับปล่อย แบ่งมาหน่อยนะตลาดเหรออ่ะโอไหมครับ ได้อยู่ แต่ว่า เหมือน แต่ว่า ซีอิ๊วขาว จริงๆอ่ะน่าจะเอาจุ่มไปเลย อืมกุ้งไม่ออกมาด้วย อ้าวมีแต่แป้ง เอออ้วนแหละ อร่อยเหรอ อร่อยค่ะ แป้งกรอบมาก อืม สรุปก็คือพี่เต้อะไม่ทันคนอื่นนะ แป้งมีความเบาอ่ะเคี้ยวไปแล้วมันมีโพรงอยู่ข้างในแบบควบอ่ะ บวก กูก็เวอร์เลย ใครยังไม่ได้กินเกี๊ยว ซาซิมิมาแล้วครับ กินแล้ว แบ่ง แบ่ง ใช่ไหม ใช่ พี่เต้เอาข้าวอะไร พี่เต้เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะ เป็นนั้นเป็นสิ บานาน่า ไม่ได้นะ นี่ครับอืมสด so we will take Japanese sticky rice for Japanese sticky rice for garlic too garlic too yes ขอเพิ่มกี่ใบ and we will have a seafood rice ให้มาเดียวปะ one ให้มาสอง ไม่มีน้ำขวัญ ๆนะครับ and หายไปไหนหนึ่ง น่าจะให้มาเดียว เป็น เอ โต๊ะ อ นี่ครับ ชุดใหญ่มากแล้ว อ้าวกูบอกแล้ว อย่าลืมใครสนใจเล่นกับกูได้นะคิดสุดท้ายแล้ว ไม่ กูไม่เล่นละ กูหารเท่าดีกว่าไอ้เนี่ยครั้งที่แล้วกูสงสารพี่พอดมั้งใช่ไหม พี่พอดใจหนักปะ เออ สวยมาก สวยมากครับ ไปถ่ายแล้วลงกลุ่มด้วยนะ เอาไปต่อแล้วมีอะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ มีอีกมีฟิวชั่นอีก นี่ไงมาแล้วข้างห ลำ ลัง หนึ่ง ข้างหลังนี่ไง อันนู้นมีอีกลำหนึง โอ้โหอลังการครับวันนี้ คนมอสเซ็ตพอดีไซน์ต้องดู ไปดู อันนี้เป็นซูชิ อันนี้เป็นฟิวชั่น อันไหนอ่ะ ใหญ่มากค่ะ อันไหนไม่ได้กุ้งว่ะเอาปะ เป็นเนื้อนะเนื้อเอา เนื้ออะไรอ่ะ อะไรคือเนื้อ เป็นไงครับ เนื้อไงเนื้อวัวไงวัว กุ้งไม่ ไม่กินเนื้อ นี่ ไม่มีอันนี้ไม่มีเนื้อเลย กรอบมาก อืม มูเรื่องอะไรนะ ยังอ่อน เหลือเรือลำนี้มีอะไรวะ มีปลามีแซลมอนแล้วก็มีโลที่เหลือก็เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นแซลมอนครับ เลี้ยงอาหารญี่ปุ่นหนูตั้งแต่ตอนสมัย อร่อยครับ เทเพีย ผมกินง่ายอร่อยอยู่แล้ว เทเพีย3233อ่ะมันจะไปแกล้งกัน สลัด ไม่หา กินกับผมบ่อย นี่ครับ คนญี่ปุ่นมาเองครับ ทำนพกร ให้ให้อาโนไม่รู้คนญี่ปุ่นหรือคนบาง ใส่แบบไอเนี้ยหมวกของพี่เขาไม่ละหมาดนะพี่หมวกเล็กเลยอ่ะโอ้พี่เขินเลย
ยี่กันเลยนะนี่กำลังเป็นไงกำลัง อร่อยมากครับ รสชาติที่โหยหาร สชาติดีกว่า ไม่ได้กินนาน กำลังจะร้องไห้แล้วกำลัง ทำไม่ได้แล้วกินครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย กูขอฝั่งกุ้งแล้วกัน โอ้โห มีคนจอนนะ อร่อย ญี่ปุ่นมาเองครับอร่อย อร่อย อร่อยให้ ให้เท่าไหร่ ให้ได้เลย ให้เป็นเลย ของเพียบ อิ่มมาก หิวน้ำมือตาลายสั่งข้าวมาเยอะมาก ๆเตือนเราเลยล่ะ เยอะแล้วนะ ต้องสัมภาษณ์กำลังครับเป็นไงครับวันนี้ อร่อยครับ อร่อยอิ่มแล้วเหรอ โอ้โหโคตรอิ่มเลยพี่เอาจริง โอ้อิ่มแล้วทำไมกินข้าวได้นะกินข้าว ทั้งหมดไง มาทั้งที ก็ผ่านไปสัก1 ชั่วโมงนะครับ คนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ลูกค้าเริ่มเยอะนะครับ A few moments later. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตามดาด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 ามตามตาม ข้างล่างเป็นข้าวเหนียวมะม่วงปะวะ ใช่เหมือน เอาวะแต่จะข้าวเหนียวนะ โอ้สั่งเก้า 42อ่ะใครทายไม่ใกล้ใครทายไกลจากราคามากสุดอ่ะ ต้องเลี้ยงอะไรสักอย่างข้างหน้า โอเคปะ เอาได้ โอเค ไอ้รุ่นเอง เปิดเป็นดอกโพเลย 27,500 27,000เอง กูดีกว่า 42,000มาไงวะ ปั่นกันเองปั่นเลย30,000มา450 คนละ 3,450 ทาก้านะครับ ก็บินรวมก็ 27,500 ครับ เดี๋ยวอืม27,500 ก็หารกันก็ รวมมาใครมีเท่าไหร่มาดิเดี๋ยว 3,450 นะครับ ทาก้า เป็นทาก้านะครับ ก็ตกประมาณสัก1,000 กว่าบาทนะครับ ต่อคน ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ อันนี้แบงค์500ก็เดี๋ยวเรา ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าอร่อยนะครับ อาหารรสชาติก็โอเคนะครับ เหมือนญี่ปุ่นไหมก็คล้ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ